วันนี้ไม่อยู่เอ็กบ้านสวนนะคะมาปลูกบอนกระดาษด่างกันนะคะบอนกระดาษด่างนี่จะเอามาแทนกระถางนี้ซึ่งเดิมเป็นต้นมอนเบอรี่เนี่ยเอามอนเบอรี่ออกแล้วมันรกเกินมันต้นใหญ่จะเอาไม้ประดับมาปลูกทดแทนนะคะนี่รากออกเยอะเลยนะคะเอามาจากพื้นดินเพราะว่าที่เดิมนั่นจะถมดินแล้วนะคะจะปรับพื้นที่ก็เลยจําเป็นต้องดึงออกมาความจริงไม่อยากเอาขึ้นมาหรอกนะคะก็เลยขุดขึ้นมานี่ได้ไข่เยอะเลยนะปลูกผ่านไป1 ปีนะคะก็มีหน่อมาเยอะแยะแล้วนะคะนี่มีออกเขาเรียกไข่นะคะแม่ใหญ่แอกเรียกหัวเล็กนะแต่บ้านแม่ใหญ่แอกนะคะเป็นคนทางบ้านนอกบ้านนาเนี่ยเรียกหัวเล็กๆหัวเล็กๆเยอะเลยนะคะภาษาที่เขาเรียกกันทั่วไปก็บอนไข่บอนอันนี้เป็นหน่อนะจะดึงออกดึงไม่ได้นี่แต่หลายไข่ลองดึงดูก็ไม่เอาออกล่ะจับดูเฉยๆมันเอาออกไม่ได้แล้วนะคะด่างพอดีสวยเลยต้นนี้แต่ปลูกมาได้ปีหนึ่งแล้วโน่นได้มาตั้งแต่ตอนโน่นราคามันแพงมากเลยได้มาแค่หลอดเดียวมันลายมาสวยดีก็เลยเอาเลยนะคะพอเขาเกิดเป็นใบขึ้นมาเป็นต้นมาแบบนี้อุ้ยถูกใจมากเลยนะคะได้ใบที่ด่างจริงๆนะคะช่วงเนี้ยน้ําเยอะสงสัยฤดูฝนนี่จะออกค่อนข้างจะสีขาวแต่ช่วงหน้าแรงๆนะจะเป็นลายสวยเลยนะคะจะเอาไม้ปักค้ำไว้ก็จะเอาดินมากบก็ใช้ดินใต้ต้นไม้นะคะผสมกับใบไม้ผุนี่ก็จะมัดไว้ก่อนเพื่อไม่ให้เขาล้มนะคะเพราะว่าเอาขึ้นมาใหม่เขาจะชะงักชะรอการเจริญเติบโตแล้วก็จะผูกเชือกไว้ทุกต้นเลยทุกก้านเลยนะคะให้เขาตั้งทรงสวยเหมือนเดิมเวลาเขาแข็งแรงมาใบก็จะไม่ได้ไม่หย่อนลงไปก็จะเอาดินมากลบเลยนะคะเนี่ยเอาดินใส่เขี่ยดินกลบปลูกแบบนี้มันโตไวนะคะไม่ต้องไปรอไปลุ้นอันนี้ปลูกใต้ชายคาบ้านแดดส่องถึงมันอยู่ริมชายคาบ้านเลยนะคะเนี่ยปักไม้ค้ำไว้แล้วไม่ล้มนะก็จะพยายามเอาดินใส่เขาเติมดินไปเรื่อยๆให้พอดีนะเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะหาไม้มาค้ำเพิ่มอีกอันนี้เป็นหัวบอลเล็กๆนะคะที่เขาเรียกว่าไข่นะก็จะไปปลูกต้นข้างๆปลูกฝังไว้ไม่ได้เอาไปอบไม่ได้อะไรหรอกเพราะว่าเคยปลูกแล้วเคยทำมาแล้วนะคะถ้าได้แบบนี้ก็เอามาฝากไว้ข้างๆวันนี้แหละตรงนี้ดินมันนิ่งแล้วมันไม่ยุบไม่อะไรนะคะก็จะเอาหัวเล็กๆมาฝังฝากเอาไว้พอเขาโตขึ้นมาถ้าอยากจะเอาไปปลูกที่อื่นก็ค่อยๆขุดเอาไปปลูกนะคะรอเวลาให้ต้นเขาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะเดี๋ยวจะเอามาให้ชมอยู่เรื่อยๆว่าตรงนี้จะขึ้นไหมถ้าอยู่ในสวนน่ะก็มีลูกที่ฝังไว้แบบนี้ขึ้นมาก็ถ้ายอยเอามาใส่กระถางเล็กอยู่เรื่อยๆก็เอาไปแบ่งปันเพื่อนบ้านอยู่เรื่อยๆนะคะนี่ทำแบบนี้เลยถ้าใครได้น่ะไม่ต้องเพาะให้ยุ่งยากก็ปล่อยทิ้งไว้นานๆไปเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นต้นเล็กๆมาเองนะคะเริ่มสวยแล้วนี่เอาน้ำลดเลยนะไม่ใหญ่แอกลดด้วยสายยางง่ายๆเป็นน้ำบาดาลลดน้ำถ่ายด้านนี้มืดเลยนะเพราะว่าอีกด้านหนึ่งจะเป็นแสงส่องนี่ลดให้ชุ่มชื้นไปเลยนะคะเวลาลดระวังนะถ้าสายยางน้ำแรงมากก็ลดต่ำๆอย่าลดใบแต่ว่าอันนี้มันพอดีพอประมาณไม่แรงมากเท่าไหร่นะคะกลางกลางมันสายยางปรับได้นะปรับน้ำได้ใช้บัวใช้อะไรลดก็ได้นะคะตักน้ำลดก็ได้ลดบอนสีด้วยนะคะวันนี้ปลูกบอนกระดาษด่างมาลดบอนสีด้วยนะคะชุ่มชื้นไปทั่วเลยนี่
นะคะปลูกต้นไม้ประดับบ้านเอาไว้ชมกันนะคะจะถูกจะแพงสร้างความสุขให้เราเวลาว่างๆมาปลูกต้นไม้ด้วยกันนะคะนี่รดให้เปียกชุ่มชื่นไปเลยนะคะเอาเวลาว่างๆพักผ่อนวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ